น้องพระขมิ้นนะครับพระขมิ้นเจอวัดขวางครับเสื้อก็สีคล้ายๆกันเยอะชมพูนี่นางท่าขมิ้นครับท่าขมิ้นมาเจอวัดขวางครับ